สวัสดีครับคลิปนี้มีสินค้าใหม่จากโฮโคมารีวิวให้ชมนะครับตัวนี้เป็นหัวชาร์จในรถยนต์เสียบช่องจุดบุหรี่นะครับเป็นหัวชาร์จที่จ่ายไฟได้แรง80วัตต์นะครับสามารถที่จะชาร์จโน้ตบุ๊กได้ถ้าตามสเปคนะเป็นหัวชาร์จที่ผมหามานานนะครับตัวนี้ค่อนข้างหนักผมสามารถที่จะใช้งานชาร์จพร้อมกันได้ทั้งหมด4พอร์ตนะครับอย่างที่เขาออกแบบมาเป็น4 in 1ก็คือ4ใน1อุปกรณ์นะครับCar Charger DZ24ตามสเปคตัวนี้นะครับเขาบอกว่าเป็นพรีเมียมโปรดักต์นะครับสามารถที่จะใช้งานได้เต็มสเปคนะครับ90องศาในการโฟลดในการงอนะครับ80วัตต์แม็กซิมัมเอาท์พุตแล้วก็มีหน้าตาโชว์ตัวเลขเป็น LED นะครับสามารถใช้ได้ทั้ง12โวลต์แล้วก็แบตเตอรี่รถยนต์ขนาดใหญ่24โวลต์นะครับ4 output ออกได้4ช่องทางนะครับสเปคก็ตามนี้มาดูสินค้าเลยครับตัวนี้เป็นสายชาร์จซึ่งสายชาร์จตรงนี้สามารถที่จะยืดหดได้นะครับผมลองทดสอบแล้วยาว70เซนทั้ง2เส้นนะครับยืดออกสุดเลยเนี่ยยาว70เซนแล้วก็ล็อกอยู่ใช้งานได้แบบนี้นะครับส่วนบริเวณที่เป็นช่อง USB-A สามารถที่จะจ่ายได้5โวลต์ 2.4 แอมป์แล้วก็ตรงนี้5โวลต์2แอมป์นะครับเปิดปิดไฟได้ไฟบริเวณรอบนี้นะครับตัวนี้สามารถงอได้90องศานะครับโดยประมาณนี้ครับเอียงนะ90องศาคือแบบนี้นะครับเฉียงนิดนึงก็ถือว่าโอเคสามารถตอบโจทย์การใช้งานได้สเปคที่เขาเขียนไว้ก็ตามนี้ครับสเปคมาตรฐานทั่วไปแต่ผมก็ชอบ PD ก็คือสาย USB-C เส้นนี้เขาบอกว่าสเปคเนี่ยออก65วัตต์จริงๆก็ขึ้นอยู่กับว่าช่องจุดบุหรี่ของคุณเนี่ยจ่ายได้เท่าไหร่ปกติช่องจุดบุหรี่จะสามารถจ่ายได้10แอมป์นะครับถ้าเกิดเป็นรถเล็กไฟ12โวลต์10แอมป์ก็คือ120วัตต์แม็กซิมัมสูงสุดเลยนะครับถ้าจ่าย120ได้ตัวนี้ก็80สามารถที่จะดึงไฟได้เต็มๆอยู่แล้วซึ่งคลิปนี้ผมจะมาทดสอบให้ชมนะครับตามสเปคของเขาที่เขาเขียนไว้ตรงนี้ก็สามารถที่จะควิกชาร์จได้นะครับแล้วก็มีป้องกัน power protection นะครับป้องกันการดึงไฟสูงสุดแล้วก็ป้องกันอุณหภูมิสูงป้องกันโวลต์เกินป้องกันการช็อตแล้วก็ป้องกันการดึงกระแสเกินนะครับป้องกันการชาร์จสูงเกินไปนะครับตามที่เขาเขียนสเปคเอาไว้การใช้งานก็แบบนี้นะเป็นโมเดลล่าสุดนะที่เขาออกแบบมาอยู่ในกลุ่มนี้นะครับเป็นสินค้าจากจีนเช่นเดิมการใช้งานซิงเกิลพอร์ตก็ตามนี้ครับที่เขาเขียนไว้ซิงเกิลพอร์ตก็คือพอร์ต USB-C พอร์ตนี้ maximum 65นะครับถ้าเกิดว่าใช้งานทั้งหมดทุกพอร์ตก็สามารถจ่ายได้สูงสุด80นะครับถ้าพอร์ตเดียวตรงนี้65ถ้าเกิดว่าชาร์จทุกพอร์ต3พอร์ตตรงนี้ก็สามารถจ่ายได้15วัตต์ต่อพอร์ตนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าใช้ทุกพอร์ตพร้อมกันจ่ายได้สูงสุด65นี่ตามสเปคที่เขาเขียนไว้ตามนี้สามารถที่จะสแกน QR code เช็คประกันได้นะครับก็ตามนี้นะมาทดสอบกันเลยก่อนที่จะทดสอบนะครับผมจะวัดไฟให้ดูก่อนตอนนี้อยู่ที่ประมาณเกือบ2วัตต์นะครับสังเกตดูตัวสีเหลืองนะหมายความว่าสูญเสียไปกับตัวอะแดปเตอร์ตัวใหญ่ที่ผมแปลงออกมาเป็นไฟที่จุดบุหรี่ประมาณเกือบ2วัตต์นะแล้วผมจะลองเสียบตัวนี้ให้ชมพอผมเสียบตัวนี้แล้วก็เปิดไฟในโหมดสีขาวสังเกตดูไฟโชว์ขึ้นมาดูนิดนึงครับสังเกตดูตัวนี้ข้างในจะแสดงว่ากินไฟประมาณ 2.5 วัตต์นะครับตัวนี้อุปกรณ์ตัวนี้กินไฟสูญเสียไปประมาณ 0.5 วัตต์คร่าวๆก็ผมจะเอาตัวเนี้ยออกมาชาร์จอุปกรณ์ที่เป็นประเภท iPad Gen 7 ซึ่ง iPad Gen 7 เป็นพอร์ต Lightning นะครับมาดูว่าเขาจะชาร์จเป็นยังไงบ้างตอนนี้สังเกตดูนะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 8% นะครับก็น่าจะดึงไฟประมาณ12วัตต์เต็มๆมาดูว่าเขาดึงไฟเท่าไหร่สังเกตดูโวลต์ไม่ตกเขามีชดเชยโวลต์ขึ้นมานะครับเป็น 12.3 มาดูตรงนี้นิดนึงเห็นไหมครับเขาขึ้นเป็น 15.6 วัตต์ลบประมาณลบ2วัตต์ก็ประมาณ13วัตต์กว่าๆนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะตัวนี้จ่ายไฟได้เต็มๆนะครับตอนนี้คือ Lightning เนี่ยชาร์จด้วยความเร็วประมาณ13วัตต์นะครับลองพอร์ต USB-C นะครับตัวนี้เขาบอกว่าสูงสุด65วัตต์ถ้าใช้พอร์ตเดียวมาดูกันว่าชาร์จ Xiaomi Poco X6 Pro 5G แบตเตอรี่อยู่ที่ 30% จะจ่ายไฟเท่าไหร่นะครับโอเคลองสังเกตดูครับตอนนี้ขึ้นมาเป็นชาร์จเร็วนะครับ2สายฟ้าเดี๋ยวมาดูว่าเขาดึงไฟไปเท่าไหร่ผมอาศัยการวัดและหักลบออกจากตรงนี้เพราะว่าเขาเสียบตัวเครื่องวัด
ไม่ค่อยได้ เพราะว่าเป็นการเสียบผ่านสายนะครับ มาดูตรงนี้นิดนึงลบประมาณ2วัตต์นะครับแสดงว่า Xiaomi Poco X6 Pro 5G ก็ดึงไฟประมาณ33วัตต์คร่าวๆนะครับโอเคเต็มแม็กเลยนะตัวนี้เขาชาร์จได้33วัตต์กับอุปกรณ์อื่นทั่วไปนะครับถือว่าโอเคนะลองชาร์จ Redmi Note 12นะครับตัวนี้แบตเตอรี่อยู่ที่ 22% นะคิดว่าน่าจะดึงเต็มๆมาดูว่าเขาจะดึงได้เท่าไหร่ก็ชาร์จเร็วเช่นเดียวกันชาร์จด่วนนะครับรอดูว่าจะขึ้นกี่สายฟ้า2สายฟ้านะครับโอเคถือว่าชาร์จเร็วเยี่ยมโวลต์ไม่ตกนะโวลต์อยู่ที่ 12.2 นะครับดูเหมือนเขาจะมีการชดเชยโวลต์ขึ้นมาไม่ต่ำกว่า12ขึ้นไปถึง 12.6 ด้วยนะถือว่าเยี่ยมอุปกรณ์ตัวนี้เขาจ่ายไฟได้ค่อนข้างนิ่งนะครับมาดูว่าดึงไฟได้เท่าไหร่ตอนนี้ Redmi Note 12 ก็ดึงไฟได้ประมาณ29วัตต์ครับคร่าวๆนะครับถือว่าก็ดึงแรงพอสมควรส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเรื่องของความเข้ากันได้ของโปรโตคอลนะครับเพราะว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยการชาร์จจะเร็วช้าขึ้นอยู่กับการคุยกันนะครับลองชาร์จอุปกรณ์ประเภทอื่นครับตัวนี้เป็นหูฟังนะครับชาร์จหูฟังได้หรือเปล่าชาร์จได้ครับพวกชาร์จช้าแบบหูฟังก็เอา USB-C มาชาร์จได้ครับตัวนี้เป็นพอร์ต Lightning ผมจะลอง Lightning นะ Lightning ก็ชาร์จได้ครับก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรกับการชาร์จอยู่แล้วของพวกนี้ชาร์จได้นะครับสบายมากนี่นะครับไฟขึ้นสีส้มนะการชาร์จทั่วไปก็ได้อยู่แล้วครับตัวนี้เป็นชาร์จ iPhone รุ่นเก่านะครับโอเคชาร์จได้ครับ iPhone SE ก็ชาร์จได้ลองชาร์จ power bank ของ Asus ครับตัวนี้ปกติดึงไฟแรงมากนะครับมาดูว่าเขาจะดึงจาก Hoco ค่าชาร์จเจอร์ตัวนี้เท่าไหร่นะครับมีการชดเชยโวลต์เป็น 12.1 12.6 สลับกันนะครับแบตเตอรี่อยู่ที่ 58%มาดูผลกันครับว่าดึงเท่าไหร่นะครับสังเกตดูตรงนี้ประมาณ32วัตต์โดยประมาณนะครับความสามารถในการจ่ายไฟก็32วัตต์ตัวนี้ดึงได้เท่านี้นะครับเท่าที่ผมลองหาข้อมูลมาเขาบอกว่าถ้าอยากให้ดึงได้มากกว่านี้หรือดึงได้สูงสุดจะต้องเสียบกับไฟรถยนต์ใหญ่นะครับแบตเตอรี่24โวลต์นะจะสามารถดึงได้ตามสเปคแล้วก็ชาร์จโน้ตบุ๊กได้นะครับผมลองทดสอบชาร์จพร้อมกันทั้ง4อุปกรณ์นะครับมีมือถือ2แล้วก็มี iPad 1 ครับ iPad ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วก็มี power bank 1 ตัวนะครับเขาก็โวลต์ไม่ตกนะเขาสามารถชดเชยโวลต์มาเป็น12ได้ 12.4 สลับกันนะครับอยู่เหนือกว่า12ตลอดเลยแล้วก็ตอนนี้กำลังไฟที่จ่ายรวมอยู่ที่ประมาณ58วัตต์นะครับก็ถือว่าเขาสามารถจ่ายไฟได้ประมาณ56วัตต์โดยรวมนะขึ้นอยู่กับอุปกรณ์นะครับว่าอุปกรณ์คุยกันแล้วสามารถดึงได้เท่าไหร่นะครับตอนนี้ก็พอรวมกันแล้วก็อยู่ประมาณเฉียด60วัตต์เดี๋ยวผมจะลองสลับไปชาร์จตัวที่เป็น power bank นะครับดูว่าเขาจะดึงสูงขึ้นบ้างหรือเปล่านะครับพอสลับมาชาร์จ power bank 2 อันแล้วก็มือถือ1แล้วก็ iPad 1นะครับเขาดึงขึ้นมาเป็น62วัตต์พอหักลบแล้วก็น่าจะอยู่ประมาณ60วัตต์เต็มเป๊ะนะครับกับ4อุปกรณ์ก็ถือว่าโอเคครับเราสามารถที่จะเอาอุปกรณ์ตัวนี้มาชาร์จพร้อมกันในรถได้สามารถที่จะจัดการโวลต์ได้มีสายในตัวด้วยนะครับสามารถดึงสายใช้งานได้ถือว่าเน้นสะดวกครับโฮโคเขาออกแบบมาเพื่อที่จะให้สามารถชาร์จพร้อมกันได้หลายอุปกรณ์นะครับลองทดสอบชาร์จโน้ตบุ๊กด้วยสาย USB-C 65วัตต์นะครับมาดูว่าเขาจะเข้าไหมทดสอบแล้วไฟกระพริบแต่ไฟไม่เข้านะครับเข้าใจว่าไฟไม่พอผมใช้ไฟ12โวลต์ไฟไม่พอแต่ก็ตามสเปคเขาบอกว่าถ้าเกิดเป็นรถใหญ่ไฟ24โวลต์สามารถจ่ายได้65วัตต์นะครับลองทดสอบชาร์จในรถยนต์นะครับผมเสียบที่จุดบุหรี่นะได้ 13.9 โวลต์ 14.1 นะครับเราก็สามารถที่จะใช้งานทั่วไปได้กดเปิดปิดไฟได้นะครับผมก็จะทดสอบโดยการปิดไฟแล้วก็ตามที่เขาบอกว่าสายตัวเนี้ยที่เป็น USB-C สามารถชาร์จ PD 65 วัตต์ได้แต่เข้าใจว่าก็อาจจะได้กับบางอุปกรณ์นะเดี๋ยวผมจะลองกับโน้ตบุ๊กนะครับลองทดสอบเสียบชาร์จครับมาดูว่าไฟจะเป็นยังไงนะครับสังเกตดูไฟนะครับไฟจะติดกระพริบดูเหมือนเข้ากันไม่ได้นะครับไฟไม่ขึ้นจะเป็นสีแดงอยู่ก็คือไฟไม่เข้านะครับตรงนี้ก็จะไฟไม่เข้าสังเกตดูไฟดับนะครับ
จากที่ทดสอบก็สามารถชาร์จมือถือได้แท็บเล็ตได้อุปกรณ์อื่นๆได้นะครับมีทั้งหมด4พอร์ต4 in 1เป็นตัวเลือกนะถ้าเกิดท่านใดยังไม่มีหรือว่าต้องการที่จะชาร์จ4พอร์ตนะครับไฟแรงดีตามที่ทดสอบให้ชมก็สามารถสั่งซื้อได้เลยตามลิงก์ใต้คลิปนะครับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ท่านใดมีคำถามอยากให้ทดสอบตรงไหนคอมเมนต์ไว้ได้เลยเดี๋ยวจะรีบทดสอบแล้วมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ